การผจญภัยของดารินตอนที่3เปิดตำนานมังกรวาเวลกริ๊งกริ๊งกริ๊งเสียงโทรศัพท์ของดารินดังขึ้นในตอนเช้าตรู่ดารินสวัสดีค่ะแจ็คพวกเราจะไปงานประจำปีเกรทดากอนพาเรดช่วงสุดสัปดาห์นี้ดารินไปด้วยกันไหมดารินไปสิฉันพาเพื่อนไปด้วยอีกคนนึงนะไว้จะแนะนำให้รู้จักแจ็คโอเคเจอกันวันเสาร์นี้นะบายดารินบายดารินเคียวโกะแจ็คมาร์คและชาวทุกคนต่างรู้สึกตื่นเต้นสูงขึ้นในแต่ละวันเมื่อวันงานเทศกาลประจำปีซึ่งปกติจะจัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ของท้ายเดือนพฤษภาคมหรือต้นเดือนมิถุนายนกำลังจะมาถึงในไม่ช้าและแล้ววันเสาร์ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงสถานที่นัดเจอกันคือบริเวณด้านหน้าของรูปปั้นสโมกวาเวลสกี้ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำวิสตูล่าติดเนินเขาวาเวลดารินทุกคนนี่เพื่อนดารินชื่อเคียวโกะนะดารินนี่แจ็คมาร์คและชาวเพื่อนที่ฉันเล่าให้ฟังว่าเจอที่ร้านคาเฟ่แม่มดอ่ะเคียวโกะยิ้มอ่อนหวานและกล่าวทักทายทั้ง3คนแจ็คนี่พวกเราทุกคนมาถ่ายรูปหมู่กับรูปปั้นมังกรนี้กันเถอะสโมกวาเวลสกี้ชื่อโบราณสำหรับสัตว์ในตำนานซึ่งแปลได้ว่ามังกรวาเวลรูปปั้นนี้ถูกวางไว้ทางเข้าถ้ำมังกรหรือที่เรียกกันว่าสมอชนายามาเป็นรูปปั้นทองสำริดสูง6 เมตรเป็นรูปมังกรยืนพ่นไฟจริงทุก5 นาทีชาวการแสดงยังไม่เริ่มเราเข้าไปดูในถ้ำมังกรกันไหมทุกคนเดินเข้าไปชมด้านในของถ้ำมังกรสมอชนายามาถ้ำหินปูนยาว270 เมตรทอดยาวไปตามริมแม่น้ำวิสตูล่าและเชิงเขาวาเวลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวมังกรมาเวลในตำนานกล่าวว่าเป็นรังของมังกรภายในถ้ำค่อนข้างมืดและอับชื้นมีหินปูนเกาะเป็นทางยาวไปเรื่อยๆแจ็คนี่พวกนายรู้เรื่องเกี่ยวกับตำนานมังกรวาเวลกันบ้างไหมดารินฉันกับเคียวโกะเพิ่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับตำนานมังกรวาเวลมาแต่ฉันอยากฟังนายเล่าอ่ะชาวแม่ฉันเคยเล่าให้ฟังแต่ฉันก็อยากฟังนายเล่าเหมือนกันนะฉันอยากรู้เหมือนกันว่าที่แม่นายเล่าให้ฟังกับที่แม่ฉันเล่าให้ฟังเนี่ยจะเหมือนกันไหมมาร์คฉันก็เหมือนกันแจ็คนายเล่าหน่อยสิทั้งหมดยังคงเดินไปเรื่อยๆเพื่อสำรวจถ้ำมังกรพร้อมกับที่แจ็คก็เริ่มเล่าเกี่ยวกับตำนานมังกรวาเวลด้วยน้ำเสียงอันลึกลับน่าตื่นเต้นแจ็คกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วชาวโหขึ้นต้นมาก็เก่าโบราณเลยอะมาร์คนายก็นะชอบขัดแจ็คตลอดเลยชาวล้อเล่นนาเล่าต่อฉันตั้งใจฟังแล้วแจ็ค งั้นเปลี่ยนใหม่ในอดีตมีกษัตริย์ชื่อคลาร์กอาศัยอยู่ในปราสาทบนเนินเขาวาเวลกับลูกสาวของเขาชื่อวานดาคลาร์กเป็นกษัตริย์ที่จิตใจดีและเป็นที่รักของประชาชนในเมืองคลาครูฟเมืองนี้มีความสงบและความเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งวันหนึ่งมังกร3 หัวขนาดใหญ่ตัดสินใจทำให้ถ้ำใต้เนินเขาวาเวลเป็นบ้านของมันซึ่งก็คือที่เราเดินสำรวจอยู่ที่นี่แหละมังกรตัวนั้นแปลกประหลาดรูปร่างใหญ่โตมาหึมาร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดและมันมีฟันที่แหลมคมยื่นออกมาจากปากการปรากฏตัวของมันทำให้ทุกคนหวาดกลัวมังกรนี้กินคนวัวควายและแกะแต่อาหารโปรดของมันคือสาวพรหมจารีเมื่อมันหาอะไรกินไม่ได้มันจะตื่นตระหนกเขย่าเนินเขาแล้วพ่นไฟออกจากปากด้วยความโกรธมังกรนำมาแต่การทำลายล้างและความโกลาหลหลายคนพยายามต่อสู้กับมังกรแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวและกลายเป็นอาหารของมันชาวแฮะพร้อมจับไหล่ของดารินและเคียวโกะจากด้านหลังทั้งคู่ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจเคียวโกะชาวฉันเกือบจะหัวใจวายตายแน่บรรยากาศในถ้ำนี้รู้สึกวังเวงชอบกลดารินใช่ฉันก็รู้สึกเหมือนกันตกใจหมดเลยนะเนี่ยชาว ขอโทษทีฉันแค่แกล้งเล่นน่ะ
เห็นตั้งใจฟังกันมากเลยแจ็คไม่ใช่แค่ดารินกับเคียวโกะหรอกฉันนี่เกือบจะร้องกรี๊ดแล้วนะมาร์คพวกนายนี่นะขวัญอ่อนกันจริงๆเล่าต่อสิแจ็คกำลังตื่นเต้นเลยแจ็คลืมเลยเนี่ยนี่ฉันเล่าถึงตอนไหนแล้วนะเนี่ยมาร์คตอนที่หลายคนพยายามต่อสู้กับมังกรแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวและกลายเป็นอาหารของมันแจ็คอ๋อโอเคงั้นฉันเล่าต่อแล้วนะอยู่มาวันหนึ่งมีหญิงสาวพรหมจารีเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในอาณาจักรคือเจ้าหญิงวานดากษัตริย์คราร์กไม่ต้องการให้ลูกสาวของเขาตกเป็นเหยื่อของเจ้ามังกรอันดุร้ายเขาจึงประกาศค้นหาอัศวินผู้กล้าหาญเพื่อต่อสู้กับมังกรหากผู้ใดชนะจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงวานดาและมีสิทธิ์ในอาณาจักรครึ่งหนึ่งหลายคนจากทั่วอาณาจักรมาเข้าร่วมต่อสู้แต่ก็พบกับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าในที่สุดนักพายผลไม้ที่ยากจนและขยันขันแข็งชื่อดราวเทลกาก็เข้ามาหากษัตริย์และถามว่าเขาต่อสู้กับมังกรได้หรือไม่เขาไม่ชำนาญด้านอาวุธหรือศิลปะการต่อสู้แต่เขามีพรสวรรค์ด้านสติปัญญากษัตริย์คลาร์กอนุญาตให้เขาเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายราเทลกาจัดหาหนังแกะจากร้านขายสัตว์ยัดด้วยกำมะถันแล้วเย็บให้ดูเหมือนแกะทั้งตัวจากนั้นเขาก็วางแกะไว้หน้าถ้ำในตอนกลางคืนและรอวันรุ่งขึ้นมังกรผู้หิวโหยออกจากถ้ำและกินแกะนอกถ้ำร่างกายของมันไหม้จากภายในการเผาไหม้ไม่หยุดเพื่อบรรเทาการเผาไหม้นั้นมันเริ่มกลืนน้ำหลายแกลลอนจากแม่น้ำวิสตูลามันดื่มน้ำมากจนแม่น้ำเกือบจะแห้งการเผาไหม้ยังคงไม่หายไปสัตว์ร้ายยังคงดื่มน้ำต่อไปเรื่อยๆจนตัวมันระเบิดเป็นชิ้นเล็กๆเสียงดังปังในที่สุดอาณาจักรก็ได้รับการปลดปล่อยจากความหวาดกลัวดราเทลกาแต่งงานกับเจ้าหญิงวานดาแล้วพวกเขาก็อาศัยอยู่ในคราครูฟที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งแจ็คจบแล้วชาวมาร์กนี่แม่พวกนายเล่าให้ฟังเหมือนที่แม่ฉันเล่าไหมเนี่ยมาร์กเหมือนนะแต่จบไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แม่ฉันเล่าว่าคนที่ปราบมังกรไม่ใช่นักพายผลไม้แต่เป็นช่างตัดเสื้อชื่อกูบ้าเขาหาหนังแกะจากร้านขายเนื้อยัดด้วยกรรมฐานแล้วเย็บให้ดูเหมือนแกะก็คล้ายๆของนายนั่นแหละชาวของฉันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แจ็คไหนชาวนายลองเล่ามาซิว่าเวอร์ชั่นของนายเป็นยังไงบ้างชาวฉันขอข้ามคำว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาเลยแล้วกันนะ แจ็คตามนั้นชาวเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นชวนให้ขนลุกมังกรตัวใหญ่มีเกร็ดและน่าสะพรึงกลัวได้ปรากฏตัวขึ้นในอาณาจักรของกษัตริย์คาครูสมันเลือกถ้ำมืดใต้เนินเขาเป็นบ้านของมันและใช้เวลาในการล่าเหยื่อผู้คนสัตว์ต่างๆมังกรกลืนพวกมันทั้งตัวถ้ามันหาอะไรกินไม่ได้มันจะเผาเมืองด้วยลมหายใจแล้วเอาไฟออกจากปากของมันกษัตริย์คาครูสจึงสั่งให้ลูกชายของเขารัชและคาครูสที่2เผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายเช่นเดียวกับในเวอร์ชั่นของแจ็คเรื่องนี้รัชและคาครูสยัดไส้แกะด้วยกรรมฐานและล่อให้มังกรกินเมื่อมันรู้สึกว่าร่างกายของมันไหม้มันก็ดื่มน้ำจากแม่น้ำวิสตูลาจนกระทั่งมันระเบิดอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาปราบสัตว์ร้ายลูกชายทั้งสองเริ่มทะเลาะกันว่าใครควรได้รับเครดิตสำหรับเรื่องนี้แล้วรัชได้สังหารคาครูสที่2และกระจายข่าวไปทั่วเมืองโดยกล่าวว่าคาครูสที่2เสียชีวิตขณะต่อสู้กับมังกรแต่เมื่อผู้คนได้รู้ความจริงรัชถูกเนรเทศและเมืองนี้ถูกตั้งชื่อว่าคาคูฟเพื่อเป็นเกียรติแก่คาคัชที่2นั่นเองดารินเรื่องเล่านี้มีหลายเวอร์ชันเลยเนาะไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงกันแน่แต่ที่แน่ๆเรายืนอยู่ในถ้ำมังกรซึ่งมีจริงๆนี่ที่ฉันอ่านมาเขาว่าหน้าอาสนะวิหารวาเรลมีกระดูกมังกรแขวนไว้ใกล้ทางเข้าด้วยความเชื่อโบราณเขาว่ากระดูกที่มีเวทมนต์คอยปกป้องเมืองคาคูฟจากอันตรายต่างๆ
ไว้วันหลังพวกเราไปดูกันนะมาร์คไปสิแต่ตอนนี้พวกเรารีบออกจากถ้ำมังกรนี้กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวการแสดงจะเริ่มแล้วนะทั้งหมดค่อยๆเดินออกจากถ้ำมังกรและมุ่งหน้าไปยังริมแม่น้ำวิสตูราทุกคนเดินมาตรงที่ว่างและนั่งลงเพื่อรอดูการแสดงบรรยากาศริมแม่น้ำวิสตูราเต็มไปด้วยแสงสีเสียงที่งดงามขบวนพาเหรดค่อยๆเคลื่อนผ่านไปเต็มไปด้วยความบันเทิงเสียงดนตรีการเต้นรำพื้นที่ริมแม่น้ำเต็มไปด้วยผู้คนที่รอร่วมชมการแสดงกลางแจ้งอันน่าทึ่งที่มีการแสดงดอกไม้ไฟการแสดงแสงสีและเลเซอร์อันตระการตาม่านน้ำขนาดมหึมาและดนตรีไพเราะเรือรำน้อยๆหลายสิบลำแล่นเข้ามากระจายตามจุดต่างๆในแม่น้ำบอลลูนมังกรบินหลายสิบตัวลอยอยู่บนท้องฟ้าผสมผสานกับเสียงพลุและดนตรีการแสดงเกี่ยวกับมนุษย์ที่สู้กับมังกรดารินและทุกคนดื่มด่ำไปกับบรรยากาศทุกคนมีความสุขมากที่ได้มาร่วมสนุกในงานนี้หลังจบการแสดงมาร์คฉันหิวแล้วอะไปหาอะไรกินก่อนกลับบ้านกันไหมแจ็คดารินกับเคียวโกะรีบกลับบ้านกันไหมเนี่ยไปหาอะไรกินกันก่อนไหมดารินได้สิเคียวโกะฉันอยากลองกินอาหารพื้นเมืองของโปแลนด์อะชาวฉันเห็นร้านหนึ่งตรงใกล้กับมาร์เก็ตสแควร์ร้านดูเก๋ดีลองไปกินกันไหมทุกคนเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนจากการแสดงแถวจัตุรัสใจกลางเมืองเก่ายังเต็มไปด้วยผู้คนที่แต่งตัวชุดมาสคอตที่ร่วมเดินขบวนพาเหรดตอนช่วงหัวค่ำในชุดแต่งกายเป็นรูปมังกรและชุดคนโปแลนด์พื้นบ้านในโบราณเต็มทั่วทั้งเมืองณร้านอาหารแจ็คฉันขอแนะนำโกวัมกี้อาหารโปรดของฉันเลยมาร์คฉันชอบคอตเลตสโกโบวีอร่อยมากๆชาวฉันแนะนำเพียโลสกี้กับชูเล็กเคียวโกะฉันอ่านมาว่าที่โปแลนด์ต้องไม่พลาดที่จะลองชิมบรัดซอสเซจด้วยอ่ะดารินฉันอยากลองทุกอย่างเลยอ่ะมาร์คงั้นเราสั่งทุกอย่างเลยละกันมื้อนี้ฉันเลี้ยงเองแจ็คตามนั้นขอบใจมากนะมาร์คฉันรักนายที่สุดก็ตรงนี้แหละมาร์คพอเรื่องกินฟรีทีไรปากหวานตลอดเลยนะแจ็ค แจ็ครู้ทันอีกแล้วอาหารค่อยๆทยอยวางลงบนโต๊ะมีทั้งโกวัมกี้กระหล่ำปีสอดไส้หมูสับนึ่งราดซอสมะเขือเทศฉ่ำๆดูน่ารับประทานเหมาะกับสายสุขภาพเป็นอย่างมากคอตเลตสโกโบวีหมูชุบเกล็ดขนมปังทอดขนาดใหญ่แป้งบางกรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งบดและกะหล่ำม่วงซอยบางๆเพียโลกี้เกี๊ยวสอดไส้หลากหลายใส่ควอชสดมันฝรั่งต้มและหัวหอมทอดวางเรียงตัวกันสวยงามชูเล็กซุปที่ทำจากแป้งไร้เปรี้ยวใส่ไส้กรอกเสิร์ฟในถ้วยที่ทำมาจากขนมปังรูปทรงน่ารักชวนให้น่าลองชิมกระชันก้าไส้กรอกเลือดหนึ่งในวัตถุดิบหลักของอาหารโปแลนด์แบบดั้งเดิมคือไส้กรอกเลือดที่ทำมาจากหมูรมควันเลือดหมูและบักหวีดรวมกับเกลือพริกไทยเครื่องเทศทุกชนิดหัวหอมและกระเทียมแจ็คน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะเคียวโกะฉันชอบทำอาหารสนใจอยากลองทำทุกอย่างเลยเนี่ยชาววันหลังเคียวโกะทำให้พวกเราลองชิมสิพวกฉันชอบกินอาหารมากกว่าชอบทำอาหารอยู่แล้วดารินเดี๋ยวฉันขอเป็นผู้ช่วยของเคียวโกะแล้วกันนะฉันไม่ค่อยถนัดทำอาหารเท่าไหร่อ่ะ แจ็คก่อนจะกินฝีมือการทำอาหารของเคียวโกะวันนี้เรากินอาหารที่วางอยู่ตรงหน้ากันก่อนเถอะฉันนี่หิวจนท้องร้องแล้วเนี่ยทุกคนอร่อยกับอาหารพื้นบ้านของโปแลนด์รู้สึกมีความสุขและสนุกสนานกับค่ำคืนที่ได้มาร่วมเทศกาลประจำปีนี้เป็นอย่างมากหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านและคืนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เคียวโกะมาขอนอนที่ห้องของดารินด้วยเหตุผลเดิมคือเคียวโกะเห็นลิลิในห้องนอนของเธอ
ติดตามตอนต่อไปกับการผจญภัยของดารินในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ